สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะที่ช่องที่แบ่งปันเมนูอาหารขนมต่างๆนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักและทานคีโตรวมถึงคลีนกันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเมนูธรรมดานะคะ เมนูกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะคะซึ่งจะผัดอย่างไรให้อร่อยนะคะเหมือนร้านทำนะคะ หลายคนทำทานเองที่บ้านแล้วเจอปัญหาผัดและแฉะผักเหี่ยวไม่กรอบแถมไม่มีกลิ่นหอมไหม้กระทะเหมือนที่ร้านทำนะคะวันนี้เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับทั้งหมดเลยค่ะซึ่งเป็น3เทคนิคลับที่จะเสกให้กะหล่ำปีผัดน้ำปลาธรรมดากรอบอร่อยหอมกลิ่นคั่วกระทะแบบเวิร์คเฮลนะคะเหมือนเชฟภัตตาคารมาทำให้กินถึงหน้าบ้านเลยก็ว่าได้ค่ะแต่รับประกันว่าคีโต100%ทำง่ายอร่อยจนต้องขอเบิ้ลแน่นอนถ้าพร้อมไปแล้วนะคะไปดูเมนูนี้กันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราใช้กะหล่ำปีอย่างนี้นะคะและที่สำคัญค่ะขั้นตอนนี้นะคะก็สำคัญเราจะไม่หั่นกะหล่ำปีเป็นฝอยๆนะคะเหตุผลเพราะอะไรเรามาดูกันค่ะเราใช้มือฉีกนะคะการฉีกจะทำให้ผิวสัมผัสของผักไม่เรียบน้ำปรุงจะเกาะได้ดีกว่าและที่สำคัญอย่าล้างผักแล้วลงผัดต้องเสด็จน้ำให้แห้งสนิทที่สุดไม่งั้นน้ำจะออกมาเยอะจนกลายเป็นต้มผักแทนและทำให้ไม่อร่อยนั่นเองค่ะตั้งกระทะนะคะหลังจากนั้นหลังจากเราล้างให้เรียบร้อยแล้วเราตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปค่ะให้ร้อนเลยนะคะแล้วเอากะหล่ำปีลงไปค่ะแล้วเกลี่ยให้ทั่วกระทะแล้วหยุดนิ่งค่ะไม่ต้องผัดนะคะใส่กะหล่ำปีลงไปปุ๊บห้ามผัดทันทีนะคะให้เกลี่ยกะหล่ำปีให้โดนกระทะให้มากที่สุดแล้วนับในใจ1 ถึง 10หรือรอจนได้กลิ่นไหม้นิดๆนั่นเองค่ะเห็นไหมคะรอยเกรียมตรงนี้แหละค่ะคือวูเฮลหรือกลิ่นหอมกระทะถ้าเรารีบผักจะคายน้ำออกมาถ้าเราจีมันกับกระทะความร้อนจะปิดผิวผักทำให้ข้างในยังกรอบแต่ข้างนอกไม่เกรียมค่ะเราก็มีน้ำมันเหลือนะคะหลังจากนั้นเราใส่กุ้งแห้งลงไปทอดค่ะทอดกุ้งแห้งพอหอมนะคะเกี่ยวไว้ข้างๆนะคะแล้วใส่กระเทียมสับลงไปอีกค่ะหลังจากนั้นเอากะหล่ำปีที่เราทำเมื่อกี้นะคะลงไปค่ะผัดคลุกๆนะคะแล้วก็ใส่น้ำซุปอีก1 ช้อนโต๊ะค่ะหลังจากนั้นเราใส่น้ำปลาคีโตนะคะแล้วก็สารแทนความหวานซึ่งพิกัดสินค้าทุกอย่างนะคะสำหรับเมนูคีโตนี้นะคะอยู่ในตะกร้าทั้งหมดแล้วค่ะจัดเสิร์ฟนะคะใส่กุ้งแห้งที่เหลือนะคะที่ไว้นะคะแล้วจัดเสิร์ฟเราจะได้กะหล่ำปีนะคะเราจะได้เมนูกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะคะที่กรอบมากคือมันไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวได้กลิ่นกระทะชัดเจนรสเค็มหวานปลายๆจากสารให้ความหวานกินกับไข่ต้มนะคะคือฟินที่สุดและที่สำคัญครับต่ำมากๆสบายใจหายห่วงค่ะลองเอา3เทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะแล้วได้ผลอย่างไรมาคอมเมนต์บอกเรามั่งนะคะคลิปหน้านะคะเรามีเมนูคีโตอะไรก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะคะรับรองไม่พลาดเมนูดีๆที่ทำง่ายแน่นอนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ